สวัสดีค่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ซัพพอร์ต2คลิปที่ผ่านมานั่นคือการวางมือนั่นเองเพราะช่างต่อขนตาหลายคนพอทำงานไปเรื่อยๆมักมีปัญหาข้อมือข้อแขนบางครั้งลามไปถึงต้นคอเลยด้วยซ้ำการวางมือที่ถูกต้องนอกจากจะทำให้การแยกขนตาและการจับทวิสเตอร์เป็นไปได้ง่ายขึ้นยังทำให้เราป้องกันการเจ็บตัวที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้าได้ด้วยนะคะจำไว้นะคะว่าเราต่อขนตาเพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเราและเพื่ออนาคตเราไม่ได้อยากทำเพื่อเอาไว้รักษาตัวเองเพราะว่าเราเจ็บตัวจากการทำงานนะคะป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่าค่ะไปดูกันเลยจ้ะมาดูกันว่าการวางมือที่ถูกต้องในแต่ละจุดที่เราต้องต่อขนตาเป็นอย่างไรการวางมือบนศีรษะลูกค้านะคะก็คือทุกครั้งที่เราต่อขนตาต้องวางมือบนศีรษะลูกค้านะคะคืออิงมือเพื่อให้มือเราไม่สั่นแล้วก็เพื่อเซฟข้อมือกับข้อแขนกับไหล่แล้วด้วยนะถ้าเรายกทั้งวันเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอันตรายในวันข้างหน้าได้นะคะอันแรกนะคะก็คืออิงมือบนศีรษะลูกค้าแบบนี้นะคะเราก็ต่อได้ปกตินะต่อแล้วก็แยกได้ปกติมือไม่สั่นบางครั้งก็ใช้นิ้วก้อยช่วยอิงในมุมต่างๆได้นะคะเพื่อให้มือเราไม่สั่นนะคะนิ้วก้อยนิ้วนางนะคะก็อิงได้เพื่อให้มือเรานิ่งนะคะอันต่อไปมุมนอกด้านขวาครูถนัดขวาใครถนัดซ้ายก็ไปสลับเอานะก็เอามือด้านขวานะคะที่จะคีบขนตาวางไว้บนหมอนค่ะแล้วก็มือที่จะแยกขนตาวางไว้ที่ศีรษะลูกค้าแล้วก็แยกแล้วพอมือที่วางไว้บนหมอนเนี่ยก็เอานิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางที่เราถนัดมาแตะที่ใกล้ๆขอบตาลูกค้าแล้วก็ค่อยวางขนตาลงไปมันก็จะทำให้เรามือไม่สั่นเลยนะคะอันต่อไปคือมุมด้านในนะติดจมูกลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนทำไม่ค่อยได้นะคะ1ต้องวางมือลงบนศีรษะลูกค้า2มือด้านแยกขนตาเนี่ยต้องเปลี่ยนองศาหน่อยนะอย่าเอียงแบบนี้ตลอดเวลานะคะเปลี่ยนมาเป็นด้านตั้งขึ้นแบบนี้จะทำให้เราแยกขนตาได้ง่ายขึ้นนะส่วนมือด้านที่หนีบขนตาเพื่อที่จะไปต่อนะคะก็เอานิ้วก้อยมาอิงแบบนี้อิงตรงใต้ขอบตานะคะแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะมันก็จะง่ายมากประมาณนี้นะคะแขนครูนี่ยังวางที่หมอนด้วยทำให้มือไม่สั่นด้านนี้เหมือนกันนะคะด้านนี้เราก็เหมือนเดิมนะวางทวิสเตอร์ตั้งขึ้นแล้วก็เอานิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยอิงที่หน้าผากก็ค่อยวางขนตาลงไปมันจะง่ายมากเราวางมือได้แบบนี้นะคะเราก็จะต่อขนตาได้นิ่งแล้วก็เร็วแล้วก็แม่นยำด้วยค่ะจบแล้วนะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้อีกนะคะบ๊ายบาย